ช่วยมาหวนนึกถึงวันเวลาออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ออกจากโอเคนะครับตอนนี้ออกจากเคยเงียบเหงาสุขสันต์บันเทิงรื่นเริงฤทัยของนาคราชต้องชนะอย่างเด็ดขาดนะครับถึงจะเข้าไปในรอบชิงนำมาเล็กน้อยนะครับดูจากสายตาเนี่ยนาคราชทางด้านนู้นโอ้โหบินกลางแล้วเนี่ยบินกลางแล้วเนี่ยโอ้โหมาไม่ถึงหลักที่4แล้วบินกันแล้วเอาเลยพี่น้องเดี๋ยวรอแล้วไอ้ยาโอ้โหอัดตลอดเลยเนี่ยโอ้โหอัดตลอดเลยเนี่ยต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเลยเนี่ยรัตนานาวาเฮ้ยไอ้น้องสันโอ้ยโอ้โหนิดเดียวน้องสันขึ้นไปเรือมันลื่นนะครับโอ้โหโขนมันลื่นนะครับฝนตกนี่โขนมันลื่นนะครับโอ้โหทำหวาดเสียวตัวนี้หวาดเสียวเลยรัตนานาวานะครับฝนตกมาอีกครั้งนะครับในช่วงที่จะถ่ายทอดสดนี่นะครับก็ตกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับบรรยากาศของงานแข่งเรือที่หลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับงานเป็นงานการแข่งขันขึ้นโขนชิงทองชิงโล่และถ้วยพระราชทานนะครับก็เป็นมรดกวัฒนธรรมแห่งลุ่มน้ำหลังสวนนะครับประจำปี 2562 ปีนี้เป็นปีที่ 176 ปีนะครับตามที่สืบค้นของประวัติความเป็นมาของเรือเท่าที่สืบค้นมาได้นะครับว่าอย่างนั้นครับช่วงนี้จะเป็นการถ่ายทอดสดนะครับเพราะฉะนั้นก็คณะกรรมการกำลังเรียกเรือในคู่ของรอบรองคู่ของชิงที่3ชิงที่1ชิงชนะเลิศแล้วก็เรือนักเรียนสวนศรีนะครับชิงกับการอาชีพก็จะได้เห็นกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับโผล่มาเห็นแล้วนะครับเนี่ยมาในหลักที่2แล้วมาสูสีกันเลยนะครับนักเรียนสวนอยู่ฝั่งด้านนอกนะครับโอ้โหน่ากลัวแล้วคู่นี้น่ากลัวแล้วทิ้งพายในหัวทางด้านนี้ทิ้งพายแล้วเอ้านักเรียนสวนทิ้งพายหัวเรือเสมอโอ้โหเสมอกันหรือเปล่า
มอกันเลยเนี่ยน่าดูแล้วปากน้ำกับหาดใหญ่โอ้โหโอ้โหโอ้โหทิ้งท้ายแล้วโอ้มาหัวเสมอเลยกันดูนะครับสภาพฝนวันนี้อันนี้คู่นี้เป็นคู่สวนสีกับการอาชีพนะครับและดูสภาพฝนนี่เมืองฝน8 แดด 4นะครับนี่ท่านดูโอ้โหมันสนุกตรงนี้นะครับเรือแข่งหลังสวนเนี่ยและผมไม้กันสันเนี่ยผมต้องพาไปเก็บแล้วนะครับโอ้โหไม่ต้องไปไหนเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โหนี่ท่านดูมันเลยพี่น้องเอ้ยแต่ฝนยิ่งตกคนยิ่งชอบนะครับแต่ท่านดูยังยิ้มอยู่เลยยิ้มอยู่เลยนะเห็นไหมแต่ดูออกมาแล้วออกไปทีพี่น้องเอ้ยรอหลาอะไรพี่น้องเอ้ยเด็กมันพากนะครับผู้นักเรียนเด็กก็พากเอาเลยนุกใหญ่แล้วสนุกแล้วครับงานแข่งเรือยิ่งฝนตกเนี่ยโอ้โหคนยิ่งสนุกเลยผมในมือไม้สั่นเลยเนี่ยโอ้โหเด็กมันพากเลยคนไม่ไปไหนเลยนะครับบรรยากาศฝนตกหนักมากแรกก่อนขยี้แล้วเว้ยแต่ก็โอ้โหฝนตกด้วยนะตกหนักมากนะครับอิทธิพลของพายุโอ้เอาละครับตอนนี้สวนศรีวิทยาต้องมาเจอกับวิไลการอาชีพเที่ยวนี้ใครจะอยู่กันจะไปในว่าตอนนี้สวนศรีวิทยาเริ่มจากคุณนัดอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมงไล่มีจีตามไปเลยไล่มีจีตามเลยสภาพคู่นี้ยกขึ้นไปไล่หัวแล้วจะโค้งขอเลยสภาพของฝนที่ตกหนักมากเลยสวนศรียังนำการอาชีพไล่มีไล่ตามไล่ผ่านไล่มาทั่วไล่ตัวตามไปเลยมาติดตามดูกันรับชมกันตอนนี้สวนศรีไปแล้วก็ซ้ายเริ่มจะโค้งแล้วโค้งแรงแล้วเว้ยเริ่มจะพายหนีอยู่พอแรงแล้วก็พายหนีไปนิดๆการอาชีพไม่มีจีตามติดทุกแล้วพี่น้อยทุกแล้วต่างคนต่างร้องต่างทุกแล้วแลกกันไปดีเว้ยมือคนเลยเว้ยไม่ต้องเห็นถูกไปดึงเราไปเราทำไปเลยเว้ยนายถูกกันไปทุกเวลาสนุกเลยฝนตกนี่สนุกเลยเป็นหัวแล้วเป็นหัวแล้วหยับได้นะโอ้โหโอ้โหดูฝนเนี่ยดูสภาพฝนนะครับสภาพฝนวันนี้หนักมากเป็นสภาพฝนที่หนักทีเดียวนะครับทางใต้เวลาฝนตกก็เป็นอย่างนี้นะครับฝนตกหนักก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ยังสนุกเพราะว่ามันมีหลังคาร่มอยู่นะครับพัดร่มกองเชียร์ก็สนุกไปแล้วในสายฝนที่เย็นฉ่ำนะนาคราชชอบไหมล่ะแบบเนี้ยหลังสวนเนี่ยฝนมันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าปีไหนฝนไม่ตกเนี่ยพี่น้องชาวหลังสวนจะเสียดายมากเลยสำหรับงานแข่งเรือนะครับพลาดไปแล้วนะครับเรือตัดสินพร้อมรับทุกพันโครงการบุญหน่วยเรือผู้ร้านประเภททั่วไปกลางร่มเลยนายท้ายกลางร่มเลยเป็นปีแรกที่นายท้ายกลางร่มเลยนะครับผมดูตั้งแต่แรกไม่เคยเห็นนายท้ายกลางร่มเลยนี่แหละครับบรรยากาศฝนหนาแน่นเลยนะครับอาสิครับว่างานหลังสวนเนี่ยฝนตกแล้วเขาถอยหรือเปล่านะ
คนดูเรือยาวหลังสวนที่เขาเรียกว่าดูแบบเข้าเส้นน่ะถอยกันยากอะเอาร่มมาอีกน้ำท่วมเนอะถึงจะไม่ดูนี่คือสภาพการแข่งขันเรือขึ้นโขนชิงทองซึ่งยิ่งใหญ่ทีเดียวเลยนะครับของหลังสวนที่3นะครับโอ้มีลมมาเลยโอ้มีลมมาด้วยเนี่ยผมต้องใช้ร่มคันนี้เลยนะครับคันใหญ่หน่อยประกาศเพชรอยู่ซ้ายนะครับรัตนนาวาอยู่ขวารู้สึกว่ารัตนนาวาจะนำมาอยู่เล็กน้อยนะครับเอาเลยพี่น้องนี่แหละครับสีสันของการแข่งขันเรือขึ้นโขนชิงธงที่สนามอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับเอามาให้พี่น้องได้ชมกันเอาแล้วหัวเรือเสมอกันแล้วหัวเรือเสมอกันแล้วหัวเรือเสมอกันแล้วไอ้ยามาชนะปลายนิดเดียวไอ้ยาถอดเสื้อถอดผ้าเลยพี่น้องเสียงผู้พากว่าลงพาแล้วนะครับบริเวณนี้แน่นไปหมดนะครับเดี๋ยวคงจะเห็นช่วงนี้นะครับจระเข้ปากน้ำนาคราชจากบางมะพร้าวนะครับมาแล้วพี่น้องชิงชนะเลิศประเภททั่วไปนะครับนาคราชกับจระเข้เป็นฝีพายของประดู่ทองนาคราชเป็นพรพระแก้วนะครับเอาเลยแสงคนภาคนะครับมาสำเนียงใต้เอาเลยนะครับเห็นไกลๆนู่นแล้วครับนะโลมาแล้วเที่ยวนี้สู้หัวแต่ตีนขาเลยโอ้บินแล้วต่างฝ่ายต่างบินแล้วใครบินหนักตาแค่นี้หัวเสมอนิดเดียวยาไม่ขาดนะครับงานนี้ไม่ขาดประเภทฟ้าคนละทีจระเข้นะครับมีในฝีพายประดู่ทองมันลงในนามเรือจระเข้ปากน้ำหลังสวนนะครับในช่วงท่านเวลาให้ผู้ที่ชิงได้พัก
นี้นะครับก็เห็นทีผมจะต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ